ดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาชวนทำแป้งอีก1ตัวนะคะคือแป้งอัลมอนด์นะคะซึ่งหาซื้อได้ที่แมคโครเลยนะคะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่เรามาดูวิธีทำกันค่ะว่าแป้งอัลมอนด์ทำอย่างไรนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าแป้งอัลมอนด์จะช่วยคนลดน้ำหนักให้อิ่มนานนะคะมีส่วนผสมที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือแป้งอัลมอนด์นะคะวิธีการไม่ยากเลยค่ะให้เราเตรียมอัลมอนด์ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะแล้วก็แก้วทนร้อนนะคะรวมถึงเครื่องปั่นนะคะแล้วก็ทิชชู่ไว้ซับเนาะเดี๋ยวเราจะรอนะคะให้เทนะคะแป้งเทอัลมอนด์ที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วตามด้วยน้ำร้อนนะค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เทนะคะน้ำร้อนให้ท่วมเม็ดอัลมอนด์เลยนะคะเรามีไว้นะคะและจับเวลาไป1นาทีนะคะทีนะคะเราก็จะใช้แป้งอัลมอนด์นี่แหละค่ะที่เราเทไว้นะแล้วเราก็ผ่านน้ำสัก2 ครั้งค่ะนี่นะคะเอาไปทำแพนเค้กต่างๆได้หมดนะคะเพราะแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้อัลมอนด์อย่างนี้นะใส่อย่างนี้นะคะแล้วเราใช้มือนะคะปอกเปลือกนะคะลอกเปลือกตรงนี้ออกนะคะลอกเปลือกออกให้หมดนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆลอกเปลือกกันนะคะบางอันมันก็เนี่ยเห็นไหมมันจะลอกง่ายมากเลยนะคะเห็นไหมคะมันจะได้เม็ดอัลมอนด์ใสๆอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลอกกันไปเรื่อยๆนะคะมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะให้เหลือแต่เม็ดขาวๆนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้กระดาษซับมันในลักษณะอย่างนี้นะคะไม่ว่าย่อไหนก็ได้เนาะซับค่ะซับให้เม็ดนะคะเขาเรียกอะไรอัลมอนด์แห้งที่สุดนะคะเพราะมันเพิ่งโดนน้ำมาเนาะพอเราซับจนแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปกันค่ะต่อไปกันนะคะเราก็จะใช้เม็ดอัลมอนด์ทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็ไปบดค่ะใส่เนาะทั้งหมดเลยนะคะนะปิดฝาดีๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปบดกันค่ะค่ะทีนี้เราก็ใช้ตะแกรงอย่างนี้นะคะร่นนะคะเพื่อที่จะเอาผงนะคะเยอะที่สุดของแป้งอัลมอนด์นะคะซึ่งเราสามารถที่จะไปทำเค้กหรือไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากเลยนะคะนี่นะคะก็ร่นลงไปนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะแค่นี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้แป้งอัลมอนด์นะคะที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะแคลอรี่ต่ำนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะที่จะไปทำเมนูขนมต่างๆได้แล้วนะคะลองไปทำกันดูค่ะก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะคะที่เกี่ยวกับการทำขนมจากแป้งอัลมอนด์มาฝากกันนะคะเพื่อการลดน้ำหนักและสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะกินต้านโรคกันนะคะเพราะว่าคนอ้วนจะทำให้เป็นหลายโรคนะคะรวมถึงแป้งอัลมอนด์เนี่ยนะคะมีประโยชน์กับร่างกายโดยเฉพาะผู้หญิงเรานะคะช่วยในเรื่องผิวพรรณได้ดีเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่องรักสุขภาพด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี